วัสดีครับพบกันอีกนะครับกับช่องธรรมดาบอยครับวันนี้ก็อยู่กับเมทัลสลักภาค X นะครับ Mission 4 Startโอ้โหตัวแตก Okay ตาเป็นคน Heavy machine Okay Heavy machine Thank you ขอพักเฮ้ยลุงร่างขึ้นเตาเหรอเราไม่ตายนี่ดีLane shot Thank you พอมันมีลูกศรมันเงียบโอ้โหตัวอ้วนมันยิงช้าครับเสียกลับล่างเสียลุงเลยเต็งเลยเมื่อกี้ผมกดรัวๆนะมัน Mission complete สั้นของคลิปเดี๋ยวผมดูความยาวคลิปกันนะ Mission ลูกกองมันไม่ใช่แล้วตัวเก่าแล้วว้าวไม่ให้มัน เอ้ย เห็นแล้วนะหลบไม่ทันกดกันไม่ได้ Rocket
ยวมันยิงรัวเดี๋ยวยิงไม่เดียว Oh, big. Super เฉยเลย ตัวอะไรโอ้โหมันระเบิดตัวเองขัดแดงครับ Okay. Heavy machine gun. โอเค Mission ช่วย complete. ลงได้เลยตอนจบเนี่ยช่างของพี่อุ้ยถ้าใช้ปืนพกก็นาน Heavy machine gun. ต้องตายเลย Thank you. อาจจะเป็นจบในคลิปเดียวนะครับ Thank you. ความแรงของกระดูกฟังหัว Heavy machine gun. อย่าผิดแอร์ข้างบน ไม่เหลือกระดูกหายเลยกระดูก Thank you. โอ้ thank you Heavy machine gun. เชื่อผมเนี่ยแต่คิดยาวนะความจำไอแพดไม่พอตัดไม่ตัดไอแพด เราต้องแบ่งคลิปตัดความจำไม่พอเย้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 ไอ้ตาย Laser gun.
มาโต้เห็นมันคืออะไรเห็นมาเลย Rocket launcher. ทำไมยิงไม่ทัน Flame shot. โอ้ยช็อตเกิน Shotgun. ยิงรัวไม่ได้แกอ่ะรัวได้ยิงรัวไม่ได้ไม่ได้อ้า Heavy machine gun. หมดยังโอ้โหเปลี่ยนธีมเฉยเลยนะวะ ลูกซองไม่ได้หรอกนะนะครับ Final Boss ที่โดนลูกซองประมาณ 20-30 นัดตบเลยจบไปแล้วนะครับคิดว่าจบเนี่ยยังเหรอยังยาวอีกแค่ได้ดิจะหนีหรือยังไง โอเคครับเรียบร้อยครับน้องๆฮะ มันจะร่วมมือกันต้องโลดอ่ะมันจะฆ่าเสียงานไม่ได้ครับขอบคุณที่เกี่ยวแอสซัสซินนะครับ ที่เป็นคนลาดบอสให้เราเห็นไหมบอกเลยครับเกี่ยวแอสซัสซินโหดสุดแล้วโหดเลยนะครับนี่มันจะจบแล้วนะเย้นะครับเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์แล้วกดรับตะไคร้ให้บอลด้วยนะครับ Mission นี้ซันดาโบก็ complete. ขอลาไปก่อนนะครับมิชชั่นคอมพลีทแล้วนะครับไว้พบกับเมทัลสลักพาร์ทหน้านะครับพาร์ท X จะจบแล้ว Mission ไปเจอกันจ้า all บ๊าย over. บาย